Lagos cái này ta Portugal Marina de Lagos เรือเขาพาไปที่เรือนะโอ้ตัวกระดานโอ้บรูกาHola. Okay. What? This is friend, na? French. French. English. You understand English? No? Cái chlong là cái không còn cái bánh tụ từ. It's a funny name. Okay, yes, the key é praia de estudante. Praia de estudante, praticamente esta casa aqui em cima era uma escola. Bem praia de estudante. นี่ซ้อมไม่เข้มมาว่ะเลยคิดตุกเล้งหนุ่มไฮได้เตะกอดจากบ้านเนี่ยเลยมาว่ะนี่ยังข้ามตรงนี้มาเนี่ยยังวิ่งน้ำมาตรงนี้โคตรไกลเลยโอ้โหเปิดใครเปิดฮะรสนี่ซ้อมไม่เกี่ยวมาให้ตักดอนู่บางคนแต่มาดอเจริญนี่ได้เจริญ Mas essa aqui é o barbecue daquela casa. É uma casa. Olha aí, casa, aqui é o barbecue. สะอาดมากเลยยมมองซ้อมยมไฮนั่นก็ไหลบ้องเนอะประดังไว้นะยมไฮมาดอเนี่ยแต่มาดอผู้ยินดาตามแอบมาสะอาดนะบางคนจะจอแถมตึกที่ได้กระดาษแต่ยังจีตู้ก็ยังจีสันเล่นเมืองเยอะดอกกองนะว่าไปถึงข้อไหนครับเมื่อวันมาถึงนี่
Glass. Opinião Beach. The Pinang. เนี่ยเขาขับไปชนนี่จะบกกันนุ่งนี่แหละมาตุ๊กก็ใครจะก็ Muito forte. Vamos começar aqui também cai assim, cai um bocado. Aí é os pecadões. Mas até está testado. Está cheio, vai ter uma parte. เย็นดีมากโอ้ตรงนี้สวยสะอาดมากเลยลับลาโรดานา มีทุกที่ตรงนี้ตรงนี้แหละอันนี้เขาทำอ่ะโอ้อันนี้ทำอ่ะอันนี้รุงฮัลโหลโบราณตัวสวยนะตัวนี้สวยมากเลยอ่ะคนนี้มาจากไงเนี่ยไม่เห็นที่มาเลยเนี่ยอันแอดระวังขโมย Aqui, Stone. Reparem aqui nesta rocha que acabamos de passar. Aqui, Stone. Très Jolie. Lady Gaga. Lady Gaga. Lady Gaga. มีหลายที่เก่งว่าว่ายน้ำอ่ะกายแม่หายตึงกายโอ้ละละแอดมันหัวโอ้ละละใครช่วยดีใครช่วยดี ก็ยังบอเอ็นเนี่ยสวยมากเลย Tem as pranchas. Pois é, as pranchas. Pois, não vem por água, não vem por água. Aqui, reparem aqui nesta rocha aqui em frente. Vais lembrar de alguma coisa? Não, aqui em frente. เหมือน
ว่าฮะคุณว่ายน้ำเป็นเป้าเนี่ยCave of Love. Acho que é muito gira lá dentro, mas agora só para barquinhos pequenos ou caiaques. Não vai para o organismo. Este é o verdadeiro, o original Arco do Triunfo. De Paris é uma cópia. Ô là là, đẹp mắt, sủi mát đấy à. Ô là là, magnifique. Magnifique! Magnifique! Esta é a Gruta do Coração. Oh là là! Oh là là! บอกบอกกันเยอะสะอาดน้ำเอ้ยสวยมากพี่น้องครับดูธรรมชาติมันทำยังไงโอ้โหงานสายมากของผมนะเนี่ยไปเรื่อยเนี่ยเจ้ารุงขนมเยอะนะมันสวยเกินไปอ่ะซินไม่ซีนอ่ะโอ้เลยล่ะโอ้เลยล่ะเบนิฟิกแอดสวยมากเลยอ่ะฮะคุณว่ายน้ำเป็นเป้าเนี่ยCave of Love. Acho que é muito gira lá dentro, mas agora só para barquinhos pequenos ou caiaques. Não vai para o organismo. Aqui é mais. Este é o verdadeiro, o original Arco do Triunfo. O de Paris é uma cópia.โอ้ละล่ะเดี๋ยวนะสวยมากเลยอ่ะโอ้ละล่ะเบนิฟิกBarco caiaque.
a big beach. It's very big, huh? Oh là. Oh, magnifique. Magnifique. Esta é a Gruta do Coração. Oh là là. Oh là là. บอกกันเยอะสะอาดน้ำเลยสวยมากพี่น้องครับเลยธรรมชาติมันทำยังไงนี่โอ้โหน้ำใสมากของพวกนี้เนี่ยไปเรื่อยเนี่ยรุงพนมเยอะนะมันสวยเกินไปอ่ะมันจะทำโมโลโอ้โลปกติเกรสะอาดนะเลยมือตัดเนี่ยเขียวสง่าSala de estar. Portugal, très Jolie. I live in a roof. Jolie. Hola. Hola.ธรรมชาตินี่เลยรอกี่เลือกกี่มวยนะแอนครั้งแรกเนาะโอ้บอลโอ้เป็นนิฟิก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 มาต่อชีบีเดียวเลยชีบีก่อนตั้งรอบปีหน้าที่จะบ้าไม่รู้จะBenefit.ร้อนเวลามาถึงนี่ยันสบายแจ๊ะแกะเมามันจะเอาแจ๊ะมองโอยเลยแล้วแจ๊ะรูสโบรูพนมมาบ้างเอ้ยสโบทำนะครับเราเข้าทำครับเข้าใช่โอ้ละละอะทุสโอ้ละละเบนดิฟีโจขนมรุมขนมโอ้ยเนี่ยนะเนี่ยจำเนียงเนี่ยบางกระบานี่ส้มตะซาวจะเอียดอย่างนั้นก็เตยได้เนี่ยมืดมากเก่งมากคนขับเรือนี่เก่งมากดูเขาขับทุกวันเนาะเก่งมากแล้วเล็กใจช่างพลัดบกว่าบกเกิดงอเนี่ยเบนิฟิกอะไรเนี่ย The gallery. เสียบสะอาดนะผมบอกเลยสะอาดนะช่วยมาตัวสะอาดตรงนี้ปกติเกย์ป้าปกติกันสะอาดนะผมบอกมั้ยขยับใครจะปกกว่าเลยกดไกลบ้างนะกดจุดนี้งอน้ำมามาเลยมองพ่อมันป้าบ้องนะแต่ก่อนเอาบ้านมาเลยยังก่อนสมจริงมากพี่น้องนะครับใคร
ไม่ได้มาเที่ยวที่ปอร์ตุเกสมาได้ครับสวยมากยอมรับครับที่ลากอส โอ้โหไม่ได้ฟรีคุ้มมากเลยอ่ะคนละ15ว้าวชายหาดน่ะสวยโอ้เก่งว่ะAh, mas já tem lugar carregado. Hã? โอ้ยสวยมากเลยนาวลงเลงแน่เลยจะเลงแล้วไหมเนี่ยสวยวิ่งโอ้ไทยโจลี Tem uma tira aqui, é bem complicado. ป้องกิกาป้องเกธรรมชาติเหมือนมรกตเลยอ่ะน้ำเอ็ดดูแลของเขาเลยด้วยมรกตโอ้โห Spinning. What? Yeah. Do it จะไป quickly. กี่นาทีนะ Quickly, quick. เอาปากกายนั่นเนี่ยเอาเหาะแต่ก็เหาะจอđấy nào mà vốn lên chỉ nhưng nó thiên lên nhỉ mình nhắc lên con ăn suối à เหมือนด้วยซากบางคนเลย
ก็กระไรจอดไม่ง่ายมาลองไม่ง่ายกลับมาที่เดิมครับจอดหายมาอะไรเจ๊ปลาเกมเอาเจ๊ปลาอ๋อนี่คีเปอร์เนี่ยเนี่ยอืด